สวนหมัดกำลังซื้อเจาะงบ Global House ไตรมาสแรกปี 69 โตทะลุ 800 ล้าน ซ่อนกลยุทธ์อะไรในวิกฤต เวลาที่เราเอ็กซเรย์คนไข้อาการหนักเนี่ย เรามักจะหวังว่าต้องเจอกระดูกที่หักหรือมีจุดร้าวสีขาวๆให้เห็นบนฟิล์มชัดๆ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ปกติมันต้องมีร่องรอยบาดแผลที่ชัดเจนเลย คือตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมหาภาคของไทยเราก็ฟีลแบบคนไข้อาการหนักเลยครับหนี้ครัวเรือนก็พุ่งสูงปรีดกำลังซื้อฐานรากในต่างจังหวัดนี่หดตัวรุนแรงมาก ทีนี้พอเราเอาเครื่องเอ็กซเรย์ไปส่องดูธุรกิจค้าปลีกวัสดุก่อสร้างระดับยักษ์ใหญ่อย่าง Global House ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2569 เนี่ยภาพที่ออกมาตอนแรกมันก็ดูสอดคล้องกันนะครับคือยอดขายสาขาเดิมหรือ SSSG มันติดลบไปเกือบ 3% ก็แปลว่ามวลกระดูกกำลังบางลงชัดเจนเลยนะคะเนี่ย ถูกต้องครับ แต่ว่าความย้อนแย้งที่ทำเอาต้องขมวดคิ้วก็คือ พอเลื่อนฟิล์มไปดูตรงส่วนของตัวเลขกำไรสุทธิมันกลับขยายใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ กระโดดพุ่งทะลุ 800 ล้านบาท โตสวนทางกับยอดขายสาขาเดิมที่หายไปเฉยเลย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ท้าทายตรรกะแบบเส้นตรงมากๆเลยนะคะ คือปกติแล้วถ้ารายได้บรรทัดบนไม่มาเนี่ยกำไรบรรทัดล่างก็ควรจะแฟบตามไปด้วย แต่นี่ถือเป็นกรณีศึกษาของการปรับตัวที่น่าสนใจที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ค่ะ ครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปชำแหละกองเอกสารงบการเงิน แล้วก็โมเดล supply chain กันแบบลึกๆ ขอแทรกข่าวดีนิดนึงครับสำหรับมดงานสายแข็งท่านไหนที่อยากยกระดับการวิเคราะห์ ตอนนี้เราเปิดตัวเว็บไซต์สมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่ insightaibrief.net/livify.app โอ้เปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ สมัครวันนี้เนี่ยรับสิทธิ์เข้าถึงหน้าปัดข้อมูลดิบกองไฟล์ Forensic แบบ Full Scale เลย แล้วก็ที่เด็ดสุดคือมีตารางประเมิน Margin of Safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยร่วงหน้าก่อนใครเลยครับ ไปส่องหลังบ้านกันแบบเจาะลึกได้เลย ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างได้ดีมากเลยค่ะ เพราะบางทีเราอ่านแค่ตัวเลขบนหน้ากระดาษอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะหลอกตาเราได้นะคะ ถ้าเราไม่เห็นสมมุติฐานที่ซ่อนอยู่หลังบ้าน จริงที่สุดครับ โอเค งั้นเรามาแกะกล่องความขัดแย้งของตัวเลขชุดนี้กันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากตัวเลขที่ดูแย่ก่อนเลย ยอดขายสาขาเดิมติดลบไป 2.78% แปลว่าคนเดินเข้าตึกสาขาเก่าน้อยลง หรือไม่ก็ยอดต่อบิลน้อยลง ซึ่งมันก็สะท้อนภาพเศรษฐกิจมหาภาคเป๊ะๆเลยหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้ซัดไป 86.8% ของ GDP รายได้เกษตรกรก็ไปเจอปรากฏการณ์เอลนีโยอีก แถมการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐก็ล่าช้าออกไป ใช่ค่ะ คือบริบทเศรษฐกิจพวกนี้นี่แหละค่ะที่เป็นตัวกดดันกำลังซื้อของจริงเลย โดยเฉพาะในต่างจังหวัดซึ่งต้องบอกว่าเป็นฐานลูกค้าหลักของ Global House เลยนะคะ เขาเกาะกลุ่มภูธรเยอะมาก พอความเป็นจริงของกำลังซื้อลากย่ามันอ่อนแอเนี่ยผู้คนเขาก็ต้องระวังการใช้จ่ายใช่ไหมคะ การซ่อมบ้านที่ไม่ได้เร่งด่วนเขาก็เลื่อนไปก่อน ผู้รับเหมารายย่อยก็ชะลอสั่งของเพราะงานก่อสร้างใหม่ๆมันน้อยลง ใช่ครับ ซึ่งถ้าตามตรรกะแล้วกำไรก็ควรจะ drop ตามใช่ไหมครับ แต่จุดหักมุมมันอยู่ตรงบรรทัดสุดท้ายนี่แหละกำไรสุทธิไตรมาสแรกออกมาระดับ 798 ถึง 803 ล้านบาท เยอะนะคะนั่น โตตั้ง 29% เทียบกับปีก่อนเลยนะครับ แล้วถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคือกระโดดขึ้น 87% เลย ซึ่งชนะที่นักวิเคราะห์คาดไว้แบบขาดลอย ทะลุเป้าไป 25-30% เลยครับ ฟีลแบบร้านกาแฟที่ลูกค้าน้อยลง แต่สิ้นเดือนเปิดเก๊ะมานับเงินแล้วรวยขึ้น พวกเขาทำมนต์ดำอะไรหลังบ้านครับเนี่ย สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือมันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลยค่ะ แต่มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนกลยุทธ์ จากที่เคยเน้นยอดขายมาเป็นเน้นประสิทธิภาพแบบเต็มพิกัดเลยค่ะ พระเอกตัวจริงที่ดันกำไรปรี๊ดขึ้นมาก็คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ค่ะ ไตรมาสนี้ขยายตัวไปแตะที่ 26.6% เลยนะคะ โห เดี๋ยวนะครับ เพิ่มจากไตรมาสแรกปีที่แล้วที่ 25.1 มาเป็น 26.6 การที่ GPM ขยับขึ้นเปอร์เซ็นต์กว่าๆในระดับธุรกิจหมื่นล้านเนี่ย เม็ดเงินมันมหาศาลมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ เยอะมาก ถ้ายอดขายรวมไม่ได้พุ่ง แต่ GPM พุ่ง แปลว่าต้องขายของที่กำไรต่อชิ้นสูงขึ้นแน่ๆ เขาทำ Product Mix ใหม่ใช่ไหมครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบขาดมากค่ะ กลยุทธ์แรกเลยที่เห็นผลชัดคือการดันสินค้าแบรนด์ของตัวเองหรือพวก House Brand ค่ะ เพราะมาจินมันสูงกว่าแบรนด์ตลาดทั่วไปมาก ไตรมาสนี้เขาอัพสัดส่วนยอดขาย House Brand จาก 24% ขึ้นมาเป็น 27.5% ได้สำเร็จค่ะ อ๋อ เห็นภาพเลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมติมีลูกค้าเดินเข้ามาจะสีสว่านสักตัว
ถ้าซื้อแบรนด์ดังระดับโลกตัวละ 3,000 บาท ร้านอาจจะได้กำไรแค่ 10% คือ 300 บาท อืม แต่ถ้าพนักงานเชียร์ให้ซื้อสว่านเฮาส์แบรนด์ของร้านเอง ราคาแค่ 1,500 บาท แต่ร้านได้มาจิ้น 40% ก็คือกำไร 600 บาท ยอดขายรวมลดลง เพราะของถูกกว่า แต่กำไรเข้ากระเป๋าร้านกลับเบิ้ลเป็น 2 เท่าเลย ใช่เลยค่ะ นี่คือจิตวิทยาช่วงเศรษฐกิจฝืดด้วยนะคะ เพราะลูกค้าเองก็อยากประหยัด ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ดังมันลดลงอยู่แล้วค่ะ ยิ่งยุคนี้ความเซนซิทีฟเรื่องราคามันสูง เขาก็พร้อมเปิดใจลองของ House Brand จริงด้วยครับ เป็นการพลิกวิกฤตบนชั้นวางสินค้าชัดๆเลย แล้วมีอีกกลุ่มสินค้าที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็คือกลุ่มเหล็ก เรื่องเหล็กนี่น่าสนใจสุดๆครับ เหมือนเป็นสินค้าม่านเหล็กในซูเปอร์มาร์เก็ตวัสดุก่อสร้างเลยนะ คือดึงคนเข้าตึกได้ชัวร์แต่กำไรบางเฉียบ แถมราคาสวิงเป็นรถไฟเหาะอีกต่างหาก ใช่ค่ะ กลุ่มเหล็กเนี่ยสัดส่วนตั้ง 15% ของยอดขายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วจำช่วงต้นปี 69 ได้ไหมคะ โลกเราเจอปัญหาในตะวันออกกลาง ราคาน้ำมันดิบสวิงไป 90-120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ต้นทุนค่าขนส่งพุ่งทะยาน แล้วเหล็กมันหนักมาก กินพื้นที่เยอะ ค่าขนส่งแพงขึ้นนิดเดียวกำไรที่บานอยู่แล้วก็แทบไม่เหลือเลยนะครับ ถูกต้องค่ะ Global House เขาก็เลยสับหลีกไวมาก แทนที่จะดันทุรังขายเหล็กโครงสร้างช่วงที่ค่าขนส่งแพง เขาลดการสต็อกกลุ่มนี้ลงเลยค่ะ แล้วเอาพื้นที่ไปจัดโชว์พวกของตกแต่งบ้านหรือเครื่องมือช่างที่เป็น House Brand มาขายแทน แบบนี้เอง แต่เดี๋ยวนะครับ ถึงเขาจะลดการสต็อกเหล็ก แต่ราคาเหล็กในตลาดโลกช่วงนั้นมันเริ่มปรับขึ้น ของเก่าในโกดังเขามันก็ต้องมีผลด้วยสิครับ ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นทริคทางบัญชีด้วย ฟีลเหมือนเราตุนข้าวสารราคาถูกไว้เต็มบ้าน พอเดือนนี้ข้าวสารตลาดแพงขึ้น เราก็เอาข้าวสารเก่าไปขายราคาตลาดกำไรขั้นต้นมันก็เลยฟูขึ้นมาอัตโนมัติใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ทางบัญชีเราเรียกว่าการบันทึกต้นทุนแบบ moving average หรือถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่ค่ะ พอสต็อกเก่าต้นทุนต่ำมาเจอกับราคาขายหน้าร้านที่อัพขึ้นตามตลาดโลก ส่วนต่างกำไรมันก็เลยกว้างขึ้น ช่วยดัน GPM ในไตรมาสนี้ได้แบบลงตัวพอดีเลยค่ะ โอเค คราบการดันกำไรขั้นต้นนี่เคลียร์แล้วครับ ทั้งดัน House Brand ลดเหล็กอานิสงส์สต็อกเก่า แต่ว่ามันมีอีกจุดที่ชวนสงสัยครับ อะไรคะ ถ้าร้านทำกำไรขั้นต้นได้ดีแค่ไหน แต่คุมหลังบ้านไม่ได้ ปล่อยเงินรั่วไปกับค่าบริหารจัดการกำไรบรรทัดสุดท้ายมันไม่น่าจะเหลือทะลุ 800 ล้านนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์บอกว่าอัตราส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ต่อรายได้เนี่ยมันลดลงจาก 18.2 เหลือ 17.7% ฮะ แต่เดี๋ยวนะ ไตรมาสนี้เขาเปิดสาขาใหม่ด้วยนี่ครับ ตอนนี้มี 97 สาขาในไทย 2 สาขาในกัมพูชา การเปิดสาขามันต้องมากับรายจ่ายก้อนโตใช่ไหมครับ ค่าจ้าง ค่าน้ำค่าไฟ เขาทำยังไงถึงดึงค่าใช้จ่ายรวมให้ลดลงได้ครับเนี่ย ตรงนี้ล่ะค่ะที่โชว์ให้เห็นว่ากระดูกสันหลังของระบบปฏิบัติการเขาแข็งแรงมาก การที่ขยายสาขาแต่ SG&A ลดลงเนี่ยแปลว่าระบบโลจิสติกส์และการคุมคลังสินค้าเขาเป๊ะขึ้นมากค่ะเขามีศูนย์กระจายสินค้าที่จัดสายรถขนส่งใหม่คำนวณรูทเพื่อลดค่าน้ำมันแม้น้ำมันโลกจะแพงก็ตาม โอ้โห รีดไขมันกันทุกกระเบียดนิ้ว ใช่ค่ะแล้วเขาก็หันงบการตลาดที่ไม่เวิร์กทิ้งด้วยแคมเปญไหนไม่คุ้มตัดเลยการคุมได้ทั้งต้นทุนขายและค่าใช้จ่ายแบบนี้มันโชว์ให้เห็นถึงความยืดหยุ่นขององค์กรเลยนะคะซึ่งมันดีกว่าการนั่งรอลมพัดบวกจากเศรษฐกิจอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ เข้าใจเลยครับ พอเอาเรื่องทั้งหมดมาต่อกัน ภาพที่ดูขัดแย้งมันกลับมีเหตุผลซัพพอร์ตหมดเลย ทีนี้เรามาถึงอีกมิติหนึ่งครับ ในมุมของบริษัทเนี่ยเก่งมาก คุมต้นทุนได้เป๊ะปัง แต่ในมุมนักลงทุน มูลค่าหุ้นบนกระดานตอนนี้ มันสะท้อนความเก่งนี้ไปเลยยัง หรือมันยังถูกกดดันจากเศรษฐกิจรากหญ้าอยู่ เราลองมากางหน้าปัดเทคนิคและ valuation ดูกันหน่อยครับ ได้เลยค่ะ ถ้าเราดูอัตราส่วนอย่าง PE และ PBV เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะค่าเฉลี่ย PE ย้อนหลัง 5 ปีของตัวนี้จะแกว่งอยู่ประมาณ 28.3 เท่าค่ะ ส่วน PBV ประมาณ 3.7 เท่าค่ะ ครับผม ปัจจุบันราคาจะสวิงอยู่แถวโซน6 บาท 40 ถึง 7 บาท 50 ประมาณนั้น ใช่ค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายค่าย ทั้ง CGS DAO หรือ KS เขาก็มองว่าโซนนี้น่าสนใจนะคะ อัปเกรดคำแนะนำเป็นซื้อกัน ให้เป้าหมายโมเมนตัมแถว 7 บาทถึง 7 บาท 60 สตางค์เลย เพราะถ้าดู forward PE หรือ PE ล่วงหน้าเนี่ย บางค่ายมองว่ามันถูกลงมาอยู่ระดับ 16.5 เท่าเลยนะคะ โอ้โห 16.5 นี่คือถอยลงมาลึกมากเลยนะครับ ลึกค่ะ แต่ระดับลบ2 SD จากค่าเฉลี่ยเลยค่ะ แต่ขออนุญาตท้าทายมุมมองนี้สักนิดนะครับ
คือการที่ forward PE ลงมา 16.5 เท่าเนี่ยมันดูถูกก็จริงแต่มันตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าเขาจะยังทำกำไรได้ระดับนี้นะครับ ถ้าราคาหุ้นมัน price in หรือรับรู้ข่าวร้ายเรื่องหนี้ครัวเรือนไปเยอะแล้วเนี่ย PE ตรงนี้มันคือ margin of safety ที่ปลอดภัยจริงๆ หรือมันกำลังทำตัวเป็นกับดักมูลค่า หรือ value trap กันแน่ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดค่ะ เพราะลองนึกดูตราบใดที่คนต่างจังหวัดยังจมหนี้ไม่มีเงินก้อนมาซ่อมบ้านก๊อกรายได้หลักจากญาติขายจริงๆ มันก็ยังไม่ถูกเปิดอยู่ดี ความเก่งในการลดต้นทุนมันมีลิมิตนะครับวันหนึ่งมันจะไม่มีไขมันให้รีดแล้ว ถ้าถึงวันนั้นแล้วกำลังซื้อไม่ฟื้นกำไรล่วงหน้าที่คาดไว้ก็อาจจะถูกหั่น PE ที่ดูถูกวันนี้ก็อาจจะกลับมาแพงทันทีเลย ใช่เลยค่ะ นี่คือแกนของความเสี่ยงที่ตลาดกำลังชั่งน้ำหนักกันอยู่เลย ฝั่งหนึ่งคือบริษัทบริหารต้นทุนเก่งมาก แต่อีกฝั่งคือกำลังซื้อผู้บริโภคที่มันอ่อนแอ สะท้อนจาก SSSG ที่ติดลบ มันคือเกมชักเย่อระหว่างปัจจัยภายในที่แข็งแกร่ง กับปัจจัยภายนอกที่เปราะบางค่ะ ชัดเจนครับ แล้วด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะ เราถึงต้องมีแผนกลางพิกัดบังเกอร์เทคนิคอลเอาไว้ป้องกันพอร์ตเสมอ เพราะของถูกไม่ได้การันตีว่าจะไม่ลงต่อ ถ้างบออกมาแย่กว่าที่ตลาดเดาไว้ ถ้างั้นมากางพิกัดบังเกอร์เทคนิคอลกันเลยครับสำหรับแนวรับสำคัญระดับปราการหินเลย ที่ประเมินไว้จะอยู่โซนประมาณ6 บาท 45 สตางค์ครับโซนนี้คือจุดยุทธศาสตร์จำกัดดาวซ้ายเลย แล้วถ้าหลุดล่ะคะ แน่นอนครับ เราต้องมีทางหนีไฟ จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เผื่อเอาไว้แถวๆ6 บาท 5 สตางค์ครับ ถ้าหลุดแนวนี้ไป แปลว่า แรงขายและเศรษฐกิจมหาภาค มันชนะความเก่งของบริษัทไปแล้ว เป็นสัญญาณเตือนว่าต้องถอยออกมาก่อนครับ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้ากระแสเงินทุนเขาเชื่อมั่นในกำไรบริษัท แนวต้านสำคัญด่านชนแรกจะอยู่โซน6 บาท 70 ถึง 6 บาท 85 สตางค์ค่ะ ถ้าผ่านการเปลี่ยนโซนตรงนี้ไปได้ เป้าหมายโมเมนตัมถัดไปก็จะอยู่แถว7 บาท 15 สตางค์ค่ะ โอ้โห พอแกะรอยเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่หน้ากระดาษงบการเงิน ทะลุไปถึงกลยุทธ์ House Brand โลจิสติกหลังบ้าน โยงไปหาหนี้สินชาวบ้าน แล้วจบที่หน้าจอเทรดของนักลงทุน เป็นการมัดรวมภาพจุลภาคและมหาภาคที่หมั่นมากครับ ใช่ค่ะ การทำข้อมูลยุคนี้มันต้องเชื่อมหลายมิติแบบนี้ละค่ะ ดูเลขตัวเดียวโดดๆอาจจะหลงทางได้ง่ายๆเลย ต้องเอาพฤติกรรมผู้บริโภคมาประกอบด้วย ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบซูเปอร์แตงค์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติ จากกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านมากๆนะครับ ที่คอยเป็นสปอนเซอร์ให้เรามีแรงไปขุดคุยข้อมูลลึกๆ แบบนี้มาฝากกัน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และทุกการซัพพอร์ตเลยนะคะ เป็นฟันเฟืองสำคัญของเราเลยค่ะ ครับผม แล้วก็ย้ำเตือนโปรโมทปิดท้ายอีกสักรอบนะครับมดงานสายแข่งท่านไหนอยากได้ตารางเจาะลึกแบบเต็มๆ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อวาร์ปไปที่เว็บไซต์ insightaibrief.net live.app ไปกดรับสิทธิ์สมาชิกคอมมูนิตี้สายลึกของเราได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้มีคำถามปลายเปิดชุนคิด 2 ชั้น มาทิ้งท้ายให้ได้คอมเมนต์กันครับ คำถามว่าอะไรคะ ระหว่างปัจจัยบวกเรื่องราคาเหล็กโลกที่เริ่มฟื้นตัวปะทะกับปัจจัยลบเรื่องหนี้ครัวเรือนตึงตัวในต่างจังหวัดหมดงานสายแข่งทุกท่านคิดว่าจิ๊กซอว์ตัวไหนจะเข้ามาเปลี่ยนหน้าตักราคาหุ้นของตัวนี้ได้กริบกว่ากันในครึ่งปีหลังครับพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย เป็นประเด็นที่น่าจับตามากเลยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตทิ้งท้ายอีกมิติหนึ่งที่น่ากังวลนะคะ เรื่องรายงานที่บอกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันกำลังลามไปกินกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือเด็กอายุต่ำกว่า 25 ปี หลายคนติดกับดักหนี้บริโภคไปแล้วนะคะ โอ้โห เรื่องใหญ่นะครับนั่น ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าคนเจเนอเรชันต่อไปที่เป็นกำลังหลักต้องจมกองหนี้จนไม่มีปัญญาสร้างบ้านหรือซื้อบ้านของตัวเองโครงสร้างอุปสงค์ของอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยภาพเอ็กซเรย์กระดูกของอุตสาหกรรมนี้มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างสิ้นเชิงเลยหรือไม่น่าคิดมากๆนะคะสำหรับคนลงทุนระยะยาว เป็นโจทย์ใหญ่ที่ฝากให้ทุกท่านไปคบคิดกันต่อเลยครับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง